สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พบกับน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้มีกระเบื้องนะครับผมเป็นแผ่นกระเบื้องจะนำมาทำเป็นชั้นปลูกกันนะครับผมเนี่ยครับกระเบื้องเก่าๆจะนำมาเป็นชั้นปลูกผักกันโอเคครับติดตามชมกันนะครับ1 ชุดแผงขาประกอบด้วยนะครับตัวเล็กนี่เป็น12 เซนนะครับผม12 เซนเป็นขา4 ขาแล้วตัวนี้เป็นขาตั้งกับตัวนอนนะครับผมใช้ยาว40 เซนนะครับผมใช้8 ท่อนแล้วตัวยาว90 เซนเป็น4 ท่อนนะครับแล้วก็ตัวข้อต่อเป็นข้อต่อ3 ทางนะครับผมข้อต่อ3 ทาง L แล้วก็ข้อต่อ4 ทาง L นะครับอย่างละ4 ตัวนะครับผมนะครับมาประกอบกันเป็นแผงขาสำหรับวางตัวท็อปนะครับผม